นี่คืออีกด้านหนึ่งที่ญี่ปุ่นไม่อยากบอกให้คนทั้งโลกรู้รายงานนี้เต็มไปด้วยมิติอันซับซ้อนของมหาอำนาจแห่งเอเชียอย่างญี่ปุ่นครับในการพูดคุยของเราในครั้งนี้นะครับเราได้รวบรวมกองพเนินของบันทึกทางประวัติศาสตร์เศรษฐกิจบทวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์โลกฉบับ 2026 แล้วก็รายงานประเมินฉากทัศน์ทางการทหารระดับชาติครับมาวางกลางไว้บนโต๊ะเพื่อย่อยให้ฟังกันแบบเจาะลึกเลยครับใช่แล้วครับซึ่งภารกิจหลักของเราในวันนี้คือการพาไปสำรวจเส้นทางอันน่าทึ่งของประเทศที่ครั้งหนึ่งเอ่อเคยเหลือเพียงเท่าฐานจากไฟสงครามโลกครั้งที่2ครับแต่กลับสามารถพลิกฟื้นขึ้นมาเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจได้ก้าวมาสู่สถานะการเป็นเสาหลักที่โลกขาดไม่ได้ในปี 2026 และที่สำคัญที่สุดนะครับเราจะเจาะลึกถึงฉากทัศน์ที่ชวนให้ขนลุกเลยครับว่าถ้าหากวันหนึ่งยักษ์หลับตนนี้ตัดสินใจตื่นขึ้นมาจับอาวุธอีกครั้งหนึ่งโลกของเราจะหน้าตาเป็นยังไงซึ่งต้องบอกเลยครับว่าพอผมได้อ่านข้อมูลฉบับนี้ทั้งหมดเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นภาพชัดเจนมากครับว่าญี่ปุ่นคือตัวแทนของความขัดแย้งที่ลงตัวที่สุดในโลกยุคปัจจุบันเลยก็ว่าได้ครับแล้วมันขัดแย้งยังไงล่ะครับคือในด้านหนึ่งนี่คือประเทศที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีแห่งอนาคตครับล้ำหน้าระดับโลกที่ต้องพึ่งพาเลยก็ว่าได้แต่ในอีกมุมหนึ่งครับพวกเขากลับแบกรับบาดแผลทางประวัติศาสตร์อันลึกซึ้งที่ฝังลากอยู่ใต้ผิวน้ำแล้วก็พร้อมที่จะปะทุขึ้นมาสร้างแรงกระเพื่อมได้ทุกเมื่อเลยก็ว่าได้ครับเราลองนึกภาพดูนะครับจากประเทศที่พ่ายแพ้สงครามอย่างราบคาบบ้านเมืองพังทลายเศรษฐกิจพังทลายพวกเขากลับมายิ่งใหญ่จนเศรษฐกิจโลกต้องพึ่งพาได้อย่างไรแล้วก็ภายใต้ความยิ่งใหญ่นั้นมันซ่อนรอยร้าวอะไรไว้บางอย่างเอาล่ะเรามาค่อยๆแกะร้อยเรื่องราวนี้กันครับเริ่มต้นจากการย้อนเวลากลับไปช่วงยึดครองอำนาจของญี่ปุ่นครับในช่วงปี 1945 ถึง 1952 ครับถูกต้องครับเป็นช่วงภายใต้การควบคุมของกองบัญชาการทหารสูงสุดของฝ่ายสัมพันธมิตรครับหรือที่เราเรียกกันย่อๆว่า GHQ ที่นำโดยนายพลดักลาสแมคอาร์เธอร์ช่วงเวลานั้นญี่ปุ่นถูกรื้อและสร้างใหม่แทบจะทุกอนูเลยใช่ไหมครับคือพอสหรัฐอเมริกาเข้ามาคุมปุ๊บเนี่ยเขาไม่ได้มาแค่มาจัดระเบียบบ้านเมืองนะครับแต่มาวางหมากเศรษฐกิจแบบเฉียบขาดมากนโยบายที่โดดเด่นและเป็นรากฐานที่สุดเลยก็คือสิ่งที่เรียกว่า DOS Lite ครับมันคือนโยบายรัดเข็มขัดนะครับใช่แล้วครับมันคือมาตรฐานรัดเข็มขัดขั้นเด็ดขาดของประเทศญี่ปุ่นครับเพื่อหยุดยั้งสภาวะเงินเฟ้อที่ตอนนั้นพุ่งสูงปรี๊ดจนเงินแทบจะกลายเป็นเศษกระดาษเลยก็ว่าได้ครับแต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดของนโยบายนี้รู้ไหมครับคืออะไรนั่นก็คือการล็อกอัตราการแลกเปลี่ยนค่าเงินเยนไว้ตายตัวที่360เยนต่อ1ดอลลาร์สหรัฐครับเดี๋ยวนะครับล็อกไว้ที่360เยนต่อดอลลาร์ในยุคนั้นเนี่ยถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับมันก็เหมือนกับว่าสินค้าส่งออกของญี่ปุ่นถูกแปะป้ายเซลล์ลดราคา 70% ตลอดการเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดโลกครับคิดแบบนั้นก็ถูกต้องเป๊ะเลยครับการทำแบบนี้กลายเป็นแต้มต่อมหาศาลที่ทำให้สินค้าญี่ปุ่นตีตลาดโลกแตกกระจุยกระจายเลยครับเพราะราคาที่ถูกมากเทียบกับคุณภาพแล้วนอกจากนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกายังเข้ามาจัดการระบบโครงสร้างสังคมด้วยการปฏิรูปที่ดินด้วยครับเขาทำยังไงกันนะครับเขาได้ไปกว้านซื้อที่ดินจากนายทุนใหญ่หรือพวกเจ้าที่ดินเดิมมาขายในราคาถูกแสนถูกให้กับเกษตรกรรายย่อยครับเหมือนเป็นการทุบระบบศัตินาเดิมทิ้งไปเลยก็ว่าได้ครับพอเกษตรกรที่มีที่ดินเป็นของตัวเองแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มมีรายได้ขึ้นครับมีเงินเก็บมากขึ้นมันคือการสร้างชนชั้นกลางกลุ่มใหม่ขึ้นมาครับที่มีกำลังซื้อขึ้นมามหาศาลเลยก็ว่าได้ครับพร้อมๆกันนั้นกลุ่ม GHQ เนี่ยก็มาสั่งทลายกลุ่มทุนผูกขาดระดับครอบครัวครับที่เรียกว่าไซบัสสึเพื่อเปิดทางให้เกิดการแข่งขันทางด้านธุรกิจอย่างเสรีให้มากขึ้นครับไม่ให้อำนาจกระจุกตัวอยู่แค่ไม่กี่ตระกูลเหมือนแต่ก่อนครับแต่จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย
จุดที่ทำให้เครื่องยนต์เศรษฐกิจของญี่ปุ่นติดกลับไม่ใช่นโยบายเศรษฐกิจซะทีเดียวครับแต่มันคือเหตุการณ์ที่นักธุรกิจญี่ปุ่นยุคนั้นแอบเรียกกันเงียบๆว่าเป็นของขวัญจากพระเจ้าครับนั่นก็คือสงครามเกาหลีในปี 1950 ใช่แล้วครับมันเป็นตลกร้ายทางประวัติศาสตร์จริงๆครับพอสงครามเกาหลีปะทุขึ้นสหรัฐอเมริกาต้องส่งทหารไปรบที่นั่นครับทีนี้แหละครับการจะส่งเสบียงหรือว่าการจะส่งทหารซ่อมบำรุงรถถังจากอเมริกาเนี่ยมันก็ไกลเกินไปหน่อยเขาก็เลยใช้ญี่ปุ่นเป็นฐานกำลังบำรุงและซ่อมบำรุงยุทโธปกรณ์ทั้งหมดเลยครับผลก็คือเม็ดเงินดอลลาร์มหาศาลไหลทะลักเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจญี่ปุ่นแบบตั้งตัวไม่ติดเลยก็ว่าได้ครับอุตสาหกรรมหนักอย่างเหล็กกล้าเครื่องจักรที่เคยตายไปแล้วหลังสงครามโลกครับกลับมาฟื้นคืนชีพและเดินเครื่องเต็มสูบอีกครั้งตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับโอ้โหเหมือนคนที่กำลังป่วยหนักแต่จู่ๆก็มีคนเอาน้ำเกลือชั้นดีมาเจาะสายเสียบให้ถึงเตียงเลยก็ว่าได้ครับแล้วผู้นำญี่ปุ่นในตอนนั้นเขาฉวยโอกาสนี้ยังไงล่ะครับจากข้อมูลที่ได้ไปค้นคว้าแล้วก็ไปศึกษามานะครับจังหวะนั้นเองครับที่นายกรัฐมนตรีชิเงรุโชชิตะได้ตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ที่ส่งผลมาจนถึงทุกวันนี้นั่นก็คือการใช้ลัทธินิยมโยชิดะครับอธิบายง่ายๆคือท่านนายกรัฐมนตรีคนนี้ตัดสินใจทิ้งภาระด้านความมั่นคงและการป้องกันประเทศทั้งหมดไปวางไว้บนบ่าของสหรัฐอเมริกาครับผ่านสนธิสัญญาความมั่นคงเลยก็ว่าได้ครับมันคือประมาณว่าเรือรบให้พี่ใหญ่กันดูแลส่วนเรื่องหาเงินเนี่ยเดี๋ยวทางเราจะดูแลเรื่องทางนี้เองแล้วก็เอางบประมาณของชาติแทบทั้งหมดเนี่ยไปทุ่มเทให้กับการสร้างเศรษฐกิจแบบล้วนๆเลยไม่มีการป้องกันประเทศใดๆทั้งสิ้นเลยครับแล้วเขามีกลไกอะไรในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจระดับชาติให้มันไปในทิศทางเดียวกันได้ขนาดนี้นะครับจากข้อมูลนะครับเขาได้ใช้กลไกที่ทรงพลังที่สุดที่เรียกกันว่าสามเหลี่ยมเหล็กครับมันคือการจับมือกันอย่างเหนียวแน่นของ3เสาหลักเสาแรกนั่นคือนักการเมืองจากพรรค LDP ที่คอยกำหนดนโยบายระยะยาวครับและเสาที่2ล่ะครับเสาที่2นั่นคือข้าราชการครับโดยเฉพาะกระทรวงอุตสาหกรรมการค้าต่างประเทศครับหรือ MITI ซึ่ง MITI เนี่ยไม่ได้ทำงานเป็นแค่คนออกเอกสารเพียงอย่างเดียวครับแต่พวกเขาทำตัวเหมือนโค้ชทีมชาติแบบนั้นเลยครับคือคอยเป็นกุญซือชี้เป็นชี้ตายว่าอุตสาหกรรมไหนมีแววรุ่งจะอัดฉีดเงินให้แบบเต็มสูบครับอุตสาหกรรมไหนไปไม่รอดก็จะปล่อยให้ตายไปเลยครับเอาอย่างนี้เลยโหถ้าเกิดนักธุรกิจไทยอยู่ในยุคนั้นของญี่ปุ่นเนี่ยจะไปรอดกันไหมนะ MITI เนี่ยเหมือนเป็นคนคัดตัวนักกีฬาครับว่าใครจะได้ลงสนามในตลาดโลกเสาหลักที่3คือกลุ่มธุรกิจเครือข่ายใหญ่อย่างไคเลนสึครับเป็นกลุ่มบริษัทที่ถือหุ้นไขว้กันไปไขว้กันมาครับและมีธนาคารเป็นของตัวเองคอยหนุนหลังทำให้บริษัทเหล่านี้มีสายป่านที่ยาวมากจะลงทุนหรือวิจัยอะไรก็ตามก็ไม่เกรงกลัวอำนาจมืดใดๆทั้งสิ้นเอาง่ายๆก็คือไม่กลัวเจ๊งนะครับแถมไม่ต้องกลัวฝรั่งมาเทคโอเวอร์ด้วยซ้ำเพราะคนในบริษัทนั้นก็ถือหุ้นกันเองในกลุ่มนั้นกันหมดทุกคนเลยครับและนี่คือจุดที่มันน่าสนใจมากๆครับเพราะความสำเร็จระดับปาฏิหาริย์ที่ดูเหมือนจะเพอร์เฟกต์ไปซะทุกอย่างครับมันก็ไม่ได้แลกด้วยอะไรที่ฟรีๆนะครับจากข้อมูลที่เราได้ค้นมาครับภายใต้ตึกละฟ้าและภาพลักษณ์ความรุ่งเรืองมันมีราคาที่ประชาชนคนญี่ปุ่นเดินดินธรรมดาเนี่ยต้องจ่ายอย่างแสนสาหัสมากเลยครับรัฐบาลและกลุ่มทุนโฟกัสแต่เรื่องตัวเลขของ GDP จนละเลยชีวิตของคนจนมากเกินไปครับใช่แล้วครับมืดมนมากเลยครับการเร่งผลิตโดยไม่สนใจสิ่งแวดล้อมทำให้เกิดโศกนาฏกรรมมลพิษที่เรียกได้ว่ารุนแรงระดับโลกเลยก็ว่าได้ครับทั้งโลกมินามาตะที่เกิดจากโรงงานปล่อยสารปลอดลงทะเลคนกินปลาเข้าไปเนี่ยแล้วระบบประสาทถูกทำลายแขนขาหงิกงอเป็นอัมพาตโดยไม่มีการสนใจจากทางรัฐบาลเลยมันน่ากลัวมากเลยครับหรืออย่างโรคอิไตครับที่เกิดจากพิษแคดเมียมในน้ำครับทำให้กระดูกเปราะและปวดร้าวทรมานอย่างแสนสาหัสซึ่งในช่วงแรกครับรัฐบาลและเอกชนต่างพยายามปิดบังเรื่องนี้เอาไว้อย่างมิดชิดเลยครับผม
ฟังแล้วดูหดหู่มากเลยจริงๆครับนี่ยังไม่รวมถึงเรื่องวัฒนธรรมการทำงานแบบจ้างงานตลอดชีพครับที่มองเผินๆเหมือนจะดีนะครับที่เราได้ทำงานที่เรารักตลอดชีพนะครับที่บริษัทดูแลเราจนแก่จนตายอะไรประมาณเนี้ยแต่ในความเป็นจริงแล้วมันบีบคั้นผู้คนครับจนคนเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าคาโรชิหรือการทำงานหนักจนตายนั่นเองคือคนญี่ปุ่นในยุคนั้นเนี่ยต้องยอมนอนใต้โต๊ะทำงานไม่ได้กลับบ้านไปเจอหน้าครอบครัวทำงานจนร่างกายชัตดาวน์ไปเลยเพื่อให้บริษัทและประเทศเดินหน้าต่อไปได้ครับใช่แล้วครับแล้วเพื่อขับเคลื่อนกลไกการผลิตเดินหน้าต่อไปโดยไม่มีการสะดุดนั้นรู้ไหมคำว่ารัฐบาลและกลุ่มทุนในยุคนั้นถึงขั้นต้องพึ่งพาอิทธิพลมืดอย่างยากุซ่าถึงขั้นจ้างยากุซ่าเลยเหรอครับถ้าเกิดมองในมุมอีกมุมหนึ่งนะครับใช่แล้วครับเขาจ้างยากุซ่ามาเพื่อปราบปรามความเคลื่อนไหวของสหภาพแรงงานครับก็คือมาปราบม็อบนั่นเองที่ฝักใฝ่คอมมิวนิสต์หรือว่าใครที่จะประท้วงจะหยุดงานหรือว่าอยากจะมีสวัสดิการใดๆก็ตามเกี่ยวกับแรงงานเนี่ยก็เจอกลุ่มพวกนี้แหละครับผมเข้ามาปราบปรามมันคือการเติบโตที่แลกมาด้วยเลือดและน้ำตาจริงๆครับสหภาพแรงงานญี่ปุ่นณยุคนั้นนะครับโหถ้าเป็นปาฏิหาริย์เนี่ยก็อาบไปด้วยยาพิษจริงๆนะครับและจุดเปลี่ยนที่ทำให้ปาร์ตี้สุดเหวี่ยงเนี่ยต้องจบลงนะครับการเติบโตแบบบ้าคลั่งแบบบ้าเลือดแบบเนี้ยแหละครับดำเนินมาจนถึงจุดพีคในช่วงยุคปี 80 ครับในตอนนั้นญี่ปุ่นรวยมากครับรวยจนเกินดุลการค้าสหรัฐไปอย่างมหาศาลครับถึงขั้นที่ว่าซื้อตึกในนิวยอร์กซื้อสตูดิโอฮอลลีวูดเป็นว่าเล่นเลยก็ว่าได้ครับจนมหาอำนาจเบอร์หนึ่งอย่างอเมริกาเนี่ยเริ่มรู้สึกถึงภัยคุกคามนี้ครับสหรัฐอเมริกาเลยจับพันธมิตรมานั่งโต๊ะกันครับแล้วบีบบังคับให้เซ็นข้อตกลงที่เรียกว่า Plaza Accord ในปี 1985 ครับมันคือการบีบให้เงินเยนแข็งค่าขึ้นเหมือนบังคับให้ญี่ปุ่นเลิกใช้โปรโมชั่นลดราคา 70% อ่ะแล้วกลับมาขายราคาเต็มเหมือนเดิมอะไรประมาณเนี้ยคือไม่ชอบของถูกอะไรประมาณเนี้ยเปรียบเทียบให้เห็นภาพมากขึ้นกว่านี้หน่อยนะครับพอเงินเยนแข็งค่าปุ๊บสินค้าส่งออกก็แพงขึ้นขายยากขึ้นทีนี้เงินทุนมหาศาลในประเทศมันก็ไม่มีที่จะไปครับมันเลยทะลักเข้าสู่ตลาดหุ้นอสังหาริมทรัพย์เกิดเป็นสภาวะฟองสบู่ลูกใหญ่ยักษ์มากๆครับที่ดินในโตเกียวในตอนนั้นครับแพงกว่าที่ดินทั้งประเทศในอเมริการวมกันเสียอีกครับถ้าเปรียบเทียบอย่างนั้นนะเมื่อฟองสบู่มันพองโตจนสุดเต่งตึงจนสุดมันก็แตกออกในปี 1990 ครับส่งผลให้ญี่ปุ่นล่วงหล่นเข้าสู่ที่เรารู้จักกันดีในชื่อศตวรรษที่สูญหายครับซึ่งบาดแผลทางเศรษฐกิจของญี่ปุ่นก็ยังฝังลึกมาจนถึงทุกวันนี้คนรุ่นก่อนๆหรือว่าคนที่เคยประสบพบเจอกับเศรษฐกิจฟองสบู่แตกในช่วงยุคนั้นนะครับก็ยังฝังใจยังไม่หายเลยนะครับจนเกิดสภาวะจิตแปรปรวนครับของคนในยุคนั้นครับการเติบโตทางเศรษฐกิจที่แลกมาด้วยลมหายใจเลือดเนื้อของประชาชนและจบลงด้วยฟองสบู่แตกมันคือปาฏิหาริย์หรือคำสาปที่ประเทศต้องแบกรับนำมาสู่สภาวะปัจจุบันที่เรากำลังพูดถึงกันนะครับแล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไรเมื่อเรากางบันทึกข้อมูลและเอกสารและบทวิเคราะห์ในปี 2026 ดูครับจะพบว่าญี่ปุ่นตกลงมาอยู่ที่อันดับ 5 ของโลกครับในทางเศรษฐกิจนะตามหลังสหรัฐอเมริกาจีนเยอรมนีและอินเดียครับอัตราการเติบโต GDP อยู่ที่ประมาณ 0.8 ถึง 0.9% เท่านั้นครับมองแค่ตัวเลขผิวเผินใครๆก็คิดว่ามหาอำนาจชาตินี้กำลังรวยรินและใกล้หมดสภาพแล้วใช่ไหมครับสิ่งที่น่าประหลาดใจอยู่ที่ตรงนี้ครับแม้อันดับตารางจะตกลงแต่ถ้าเราเจาะลึกเข้าไปในโครงสร้างของประเทศญี่ปุ่นไม่ได้อ่อนแอลงเลยครับพวกเขาแค่เปลี่ยนกลยุทธ์และเปลี่ยนสถานะจากผู้ท้าชิงบัลลังก์โลกที่เน้นปริมาณมาเป็นผู้เล่นเชิงคุณภาพครับเหมือนเปรียบได้กับการเป็นเสาหลักที่โลกจะขาดไม่ได้เลยญี่ปุ่นได้ครอบครองสินทรัพย์สุทธิในต่างประเทศมากที่สุดในโลกติดต่อกันยาวนานมากและที่สำคัญที่สุดครับพวกเขาคือเจ้าตลาดอุตสาหกรรมต้นน้ำตัวจริงครับ
อุตสาหกรรมต้นน้ำเนี่ยหมายความว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนผลิตสมาร์ทโฟนหรือรถยนต์แบรนด์ปลายทางแล้วแต่เขาเป็นคนสร้างเครื่องจักรที่เอาไว้ผลิตของพวกนั้นอีกทีใช่แล้วครับถูกต้องแล้วครับเราอาจจะใช้โทรศัพท์ยี่ห้ออเมริกันหรือรถยนต์ยี่ห้อจีนแต่เทคโนโลยีเบื้องหลังสายพานการผลิตเหล่านั้นทั้งหุ่นยนต์อุตสาหกรรมที่มีความแม่นยำสูงลิ่วจากแบรนด์ฟานัสหรือยาซาวะล้วนเป็นของญี่ปุ่นล้วนทั้งสิ้นครับคือคุมตั้งแต่รากฐานกันเลยทีเดียวถูกต้องเลยครับหรือกระทั่งวัสดุเคมีภัณฑ์และเซมิคอนดักเตอร์ขั้นสูงที่ใช้ทำชิปคอมพิวเตอร์ครับญี่ปุ่นก็ครองส่วนแบ่งตลาดโลกแบบเบ็ดเสร็จกันเลยทีเดียวถ้าญี่ปุ่นตัดสินใจชัตดาวน์หยุดส่งออกชิ้นส่วนเหล่านี้แค่วันเดียวนะครับโลกไอทีและสายพานการผลิตทั่วโลกแทบจะหยุดชะงักเป็นอัมพาตในทันทีเลยทีเดียวครับโหเป็นผู้คุมเกมอยู่หลังม่านอย่างแท้จริงเลยนะครับเนี่ยแถมยังมีข้อมูลระบุด้วยว่าญี่ปุ่นกำลังซุ่มพัฒนาเทคโนโลยีแห่งอนาคตอย่างหนักหน่วงครับซึ่งเอกสารและข้อมูลส่วนเนี้ยเป็นความลับอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่สามารถค้นคว้าหรือว่าค้นหามาเปิดเผยได้ครับทั้งเทคโนโลยีไฮโดรเจนและแบตเตอรี่แบบ Solid State ที่ชาร์จเร็วและจุไฟได้มหาศาลเพื่อเตรียมทวงคืนบัลลังก์อุตสาหกรรมยานยนต์ยุคใหม่ในอนาคตอันใกล้ด้วยครับและในขนาดเดียวกันถ้าเรามองในมุมของซอฟต์พาวเวอร์หรือมุมมองของนานาชาติที่มีต่อญี่ปุ่นนะครับมันเต็มไปด้วยความชื่นชมไปในทางด้านบวกซะมากกว่าลบนะครับในภูมิภาคเอเชียของเราเนี่ยญี่ปุ่นครองแชมป์มหามิตรที่น่าเชื่อถือที่สุดครับเพราะนโยบายการลงทุนระยะยาวการถ่ายทอดเทคโนโลยีแบบค่อยเป็นค่อยไปครับและการทูตที่ละมุมละม่อมมากไม่ก้าวร้าวไม่บีบบังคับใครครับอันนี้เห็นด้วยเต็มร้อยเลยครับเราคงปฏิเสธไม่ได้เลยถึงอิทธิพลของซอฟต์พาวเวอร์ญี่ปุ่นครับไม่ว่าจะเป็นอนิเมะอาหารศิลปะหรือวิดีโอเกมซึ่งในบริบทของปี 2026 เนี่ยสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่แค่ความบันเทิงแล้วนะครับแต่มันถูกยกระดับเป็นเครื่องมือทางการทูตที่ทรงพลังที่สุดของโลกครับทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศที่ดูเป็นมิตรเนี่ยมันดูน่ารักครับและดูล้ำสมัยในสายตาประชาคมโลกเสมอมาครับแต่อย่างที่บอกไปตอนต้นครับว่าญี่ปุ่นคือความย้อนแย้งครับภายใต้ภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งล้ำสมัยและน่าหลงใหลนั้นพวกเขากำลังโอบกอดระเบิดเวลาลูกใหญ่มากๆเอาไว้ครับนานาชาติกังวลอย่างหนักกับสภาวะสังคมสูงวัยขั้นสุดครับประชากรวัยทำงานหายไปมหาศาลมากครับการขาดแคลนแรงงานอย่างรุนแรงจนบีบให้รัฐบาลต้องกลืนน้ำลายตัวเองครับและเร่งปฏิรูปกฎหมายเพื่อเปิดรับแรงงานต่างชาติขนาดใหญ่ในปี 2026 นั่นก็หมายความว่าการรับคนต่างชาติเข้ามาเยอะๆเนี่ยมันก็ไปขัดกับธรรมชาติของสังคมญี่ปุ่นครับที่เป็นสังคมอนุรักษ์นิยมปิดล้อมตัวเองมานานแล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับความแตกต่างทางวัฒนธรรมเท่าที่ควรมันเป็นโจทย์ที่รัฐบาลแก้ยากมากครับและอีกประเด็นหนึ่งที่ตลกร้ายสุดๆเลยคือความล้าหลังทางดิจิตอลครับหรือว่าดิจิตอลแลกนั่นแหละญี่ปุ่นอาจเป็นเลิศทางด้านฮาร์ดแวร์สร้างหุ่นยนต์ AI ที่เก่งที่สุดในโลกแต่ในระบบราชการหรือบริษัททั่วไปครับบางที่ยังใช้เครื่องแฟกซ์หรือใช้ Copy Disk ในการเก็บข้อมูลอยู่เลยครับทั้งที่ยังก็มี LINE มีอีเมลหรือว่ามี Messenger คอยส่งเอกสารกันแล้วข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่จริงครับพวกเขาก้าวตามไม่ทันโลกของซอฟต์แวร์และการทำ Digital Transformation ครับซึ่งเป็นช่องโหว่ใหญ่ที่ทำให้ยังคงตามหลังมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาและจีนในโลกที่มีดิจิตอลแพลตฟอร์มอยู่ทั่วไปครับเป็นเรื่องที่ฟังแล้วแอบขำไม่ออกกันเลยนะครับประเทศที่เป็นดั่งสมองส่วนลึกของเทคโนโลยีทั่วโลกแต่กลับมีปัญหาเรื่องการใช้แฟกซ์คำถามที่น่าคิดคือประเทศที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของร่างกายที่กำลังจะโรยลาตามการเวลาได้อย่างไรและท่ามกลางจุดอ่อนเรื่องประชากรนี่แหละครับเรากลับเห็นการขยับตัวที่สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลกนั่นคือการตื่นของมหาอำนาจทางการทหารของญี่ปุ่นครับไม่ได้เป็นเพียงยักษ์ใหญ่ทางเศรษฐกิจที่หลับไหลอยู่ใต้ร่มเงาอเมริกาอีกต่อไปแล้วครับการตัดสินใจเพิ่มงบประมาณกลาโหมขึ้นเป็น 2% ของ GDP ซึ่งเป็นเม็ดเงินที่มาก
มากๆครับถ้าเปรียบเทียบกับไทยนะและการเริ่มสะสมเขี้ยวเล็บอย่างขีปนาวุธโจมตีตอบโต้กลับมันกำลังบ่งบอกว่าลมตะวันออกกำลังจะเปลี่ยนทิศหรือเปล่าถ้าเราลองเชื่อมโยงเรื่องนี้ให้เป็นภาพใหญ่ขึ้นกว่านี้นะครับลองจินตนาการดูว่าหากสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์โลกมันบีบคั้นให้ผลักดันให้ญี่ปุ่นต้องตัดสินใจฉีกรัฐธรรมนูญมาตรา 9 ทิ้งซึ่งเป็นมาตราศักดิ์สิทธิ์ที่ห้ามญี่ปุ่นมีกองทัพเพื่อสงครามครับในโลกปี 2026 จะเผชิญกับวิกฤตความเชื่อมั่นครับหรือที่นักวิเคราะห์ที่เรียกกันว่าเอเชียAnarchy อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับใช่ครับแน่นอนครับประเทศเพื่อนบ้านที่มีบาดแผลทางประวัติศาสตร์สมัยสงครามโลกอย่างจีนอย่างเกาหลีใต้จะไม่มีทางยอมรับเรื่องนี้อย่างสงบแน่นอนจีนอาจใช้ประเด็นนี้เป็นข้ออ้างความชอบธรรมในการขยายกองทัพและคลังแสงนิวเคลียร์ของตนเองแบบก้าวกระโดดครับในขณะที่เกาหลีใต้แม้จะเป็นพันธมิตรร่วมกับสหรัฐอเมริกาเหมือนกันแต่บาดแผลในอดีตมันลึกมากครับเขาอาจมีความหวาดระแวงจนหันมาพิจารณาสะสมอาวุธนิวเคลียร์ของตนเองเพื่อคานอำนาจญี่ปุ่นหรือเปล่านะใช่แล้วครับมันเป็นโดมิโนแห่งความหวาดระแวงครับผมจะใช้คำนี้ก็ได้นะส่วนสหรัฐอเมริกาเองที่เป็นพี่เลี้ยงมาตลอดก็จะตกอยู่ในสภาวะกลืนไม่เข้าขายไม่ออกครับเป็นดาบสองคมครับใจหนึ่งก็ต้องการให้ญี่ปุ่นติดอาวุธเพื่อเป็นโล่ที่แข็งแกร่งเพื่อช่วยคานอำนาจการขยายอิทธิพลของจีนในอินโดแปซิฟิกแต่ในอีกใจลึกๆครับวอชิงตันก็หวั่นเกรงว่าหากญี่ปุ่นมีอำนาจทางทหารเต็มรูปแบบเมื่อไหร่พวกเขาอาจแสวงหาความเป็นอิสระทางยุทธศาสตร์เลิกฟังคำสั่งและหลุดออกจากการควบคุมของสหรัฐอเมริกาในที่สุดครับแล้วลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าญี่ปุ่นมีกองทัพอย่างเป็นทางการในยุคนี้ข้อมูลในเชิงลึกจากรายงานประเมินฉากทัศน์ระบุชัดเจนเลยครับว่ามันจะไม่ใช่การลบด้วยกำลังทหารราบเดินเท้าแบบดั้งเดิมที่เราคุ้นเคยกันแน่นอนโลกจะได้เห็นการเติบโตหรือว่าการเปิดตัวของสิ่งที่เรียกว่าเทคโนซามูไรครับเทคโนซามูไรคืออะไรมันคือฝันร้ายของศัตรูที่ไม่เป็นมิตรของญี่ปุ่นนะครับลองคิดดูครับว่าประเทศที่ผลิตหุ่นยนต์เป็นอุตสาหกรรมได้แม่นยำและละเอียดที่สุดในโลกหากเขาเปลี่ยนสายพานการผลิตเหล่านั้นมาสร้างเครื่องจักรสงครามนะครับด้วยรากฐานความล้ำหน้าด้านหุ่นยนต์และ AI ญี่ปุ่นสามารถสร้างกองทัพโดรนไร้คนขับฝูงบินลบ AI ที่ปฏิบัติการได้รวดเร็วทั้งทางบกในน้ำและในอากาศฟังมาถึงขนาดนี้แล้วขนลุกเลยนะครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับความเป็นมหาอำนาจด้านไซเบอร์และอวกาศอาจทำให้พวกเขามีขีดความสามารถในการแฮ็กครับตัดระบบสื่อสารและทำลายโครงสร้างพื้นฐานของศัตรูได้ในชั่วพริบตาครับโดยไม่ต้องส่งคนไปทำภารกิจหรือว่าไปตายในสนามรบนะครับในอีกด้านหนึ่งครับหุ่นยนต์ประกอบเครื่องยนต์ที่เราทึ่งๆกันเปลี่ยนไปถืออาวุธแทนเนี่ยคิดแค่นี้ก็น่ากลัวแล้วครับแล้วมีข้อมูลที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นครับคือมีการประเมินศักยภาพแฝงว่าปัจจุบันญี่ปุ่นอยู่ในสถานะ Paris Nuclear State ครับมันหมายความว่าญี่ปุ่นคือประเทศที่มีเทคโนโลยีการเสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียมครับมีเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์และมีความรู้ระดับหัวกะทิที่สามารถผลิตอะตอมหรือว่าผลิตนิวเคลียสขึ้นมาใช้เองได้และมีวัสดุอุปกรณ์พร้อมสับทุกอย่างในมือขาดแค่คำสั่งการทางการเมืองเท่านั้นครับหากรัฐบาลตัดสินใจเอาจริงและไฟเขียวให้ญี่ปุ่นสามารถประกอบและสร้างอาวุธนิวเคลียร์ที่ใช้งานได้จริงภายในเวลาเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นนะครับไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่เหมือนประเทศอื่นเลยมันน่ากลัวมากครับแต่ที่แน่นอนกว่าการตื่นขึ้นของยักษ์หลับตนนี้มันไม่ได้มีแค่มิติทางด้านการทหารและเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียวครับแต่มันลากเอาความมืดมิดทางด้านอุดมการณ์กลับมาด้วยหากแนวคิดชาตินิยมสุดโต่งหรือความรุ่งเรืองของวิญญาณจักรพรรดิกลับมาผงาดอีกครั้งสังคมญี่ปุ่นนั่นเองแหละครับที่จะเผชิญกับรอยร้าวที่ลึกที่สุดกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เติบโตมากับแนวคิดรักสงบจะลุกขึ้นต่อต้านอย่างรุนแรงครับภาพลักษณ์ที่แสนจะน่ารักปลอดภัยและเป็นมิตรที่ถูกถักทอผ่านซอฟต์พาวเวอร์มากกว่า80ปีจะพังทลายลงในชั่วพริบตาใช่แล้วครับถูกต้องแล้วครับโลกอาจหันกลับมามองญี่ปุ่นด้วยสายตาที่หวาดระแวงครับเกิดเป็นสภาวะเกลียดชังและหวาดกลัวญี่ปุ่นกลับมาอีกครั้งครับและที่น่าเป็นห่วงที่สุดสำหรับญี่ปุ่นคือด้วยความเชื่อมโยงของห่วงโซ่อุปทานระดับโลกหากญี่ปุ่นแสดงท่าทีก้าวร้าวเกินไปประชาคมโลก
อาจตอบโต้ด้วยการโดดเดี่ยวทางด้านเศรษฐกิจแบบที่เคยเกิดขึ้นก่อนสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งสำหรับประเทศหมู่เกาะที่ขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาติพลังงานและอาหารอย่างญี่ปุ่นเนี่ยการถูกตัดเส้นทางเสบียงและคว่ำบาตรเพียงไม่กี่เดือนครับมันอาจสร้างความเสียหายร้ายแรงล่มจมยิ่งกว่าการถูกโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์เสียอีกครับหากประเทศที่ผลิตหุ่นยนต์อุตสาหกรรมได้แม่นยำที่สุดในโลกตัดสินใจเปลี่ยนหุ่นยนต์เหล่านั้นให้กลายเป็นเครื่องจักรสงครามโลกของเราจะยังมีพื้นที่ที่ปลอดภัยเหลืออยู่อีกหรือเปล่าจากข้อมูลทั้งหมดนี้ครับที่เราได้แกะรอยและพูดคุยกันมาทั้งหมดนะครับเราเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าโครงสร้างและเรื่องราวของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ใช่แค่หน้ากระดาษในวิชาประวัติศาสตร์ให้เราท่องจำเพียงอย่างเดียวครับแต่มันคือการทำความเข้าใจกลไกฟื้นฟูระดับชาติครับและการเรียนรู้เส้นเลือดใหญ่ของระบบเศรษฐกิจโลกโทรศัพท์มือถือที่เรากำลังถืออยู่เนี่ยครับรถยนต์ที่เราขับไปทำงานขับไปซื้อข้าวที่ตลาดหรือแม้แต่ความมั่นคงสันติภาพของภูมิภาคเอเชียที่เราทุกคนล้วนอาศัยอยู่เนี่ยล้วนมีเงาของเทคโนโลยีและทิศทางนโยบายของญี่ปุ่นทาบทับอยู่ทั้งสิ้นครับบทเรียนจากการลุกขึ้นจากเท่าฐานของญี่ปุ่นการสร้างปาฏิหาริย์ทางเศรษฐกิจที่ต้องแลกด้วยบาดแผลของประชาชนและความท้าทายในการยืนหยัดเป็นเสาหลักที่โลกขาดไม่ได้ในยุคปัจจุบันคือภาพสะท้อนที่ทุกประเทศสามารถเรียนรู้ได้จากญี่ปุ่นครับเรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาครับว่าเมื่อเรามองลึกลงไปในโครงสร้างของสังคมญี่ปุ่นปัจจุบันกลุ่มคนรุ่นใหม่ของพวกเขาเนี่ยถูกหล่อหลอมและเติบโตในยุคที่ประเทศมีแต่ความสงบสุขปราศจากสงครามพวกเขาใช้วิธีอยู่กับวัฒนธรรมครับซอฟต์พาวเวอร์อย่างอนิเมะดนตรีศิลปะร่วมสมัยเป็นเจเนอเรชันที่เผชิญกับแรงกดดันทางสังคมและต้องดิ้นรนกับความขื่นเคืองทางเศรษฐกิจจากศตวรรษที่สูญหายมาโดยตลอดครับเขาไม่เคยลืมอดีตของพวกเขาเลยและนั่นก็นำมาสู่ความคิดที่น่าค้นหาและอยากจะชวนให้ทุกคนลองจินตนาการตามอย่างยิ่งครับหากวันหนึ่งอนาคตอันใกล้หรือว่าอันไกลเนี่ยเสียงกลองรบของภูมิภาคดังขึ้นมาจริงๆหรือว่าเกิดสงครามโลกขึ้นมาจริงๆเนี่ยคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่เหล่านี้จะยอมทิ้งชีวิตที่คุ้นเคยเพื่อสวมชุดเกราะของเทคโนโลยีแล้วเดินตามรอยความยิ่งใหญ่ที่อาบไปด้วยเลือดแบบบรรพบุรุษที่เคยทำไว้หรือไม่หรือสุดท้ายแล้วสงครามที่แท้จริงและยิ่งใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นอาจไม่ใช่การประจันหน้ากับชาติมหาอำนาจใดๆบนสมรภูมิโลกแต่เป็นการต่อสู้อย่างเงียบงันกับวิญญาณแห่งจักรวรรดิที่ยังคงหลอกหลอนคนรุ่นใหม่อยู่และซ่อนตัวอยู่ลึกๆในจิตใจของพวกเขาเองมาตลอด8ทศวรรษนี่คือการเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดของเราในเอกสารที่เราศึกษามาครับขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมเปิดมุมมองและสำรวจเรื่องราวนี้ไปด้วยกันหวังว่ารายงานฉบับนี้จะช่วยกระตุ้นความคิดและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆสู่อนาคตยุคใหม่ครับ